สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการ Build TN Channel แล้ววันนี้พบกับเกมBattle Bay กันนะฮะอันผิดอันถูกก็ขออภัยผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี้นะฮะเป็นไงวะเป็นยังไงนะก็ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่เพิ่งดูจากคุณพีทแล้วก็พิซซ่าทีวีนะแล้วก็มาอัดเลยมันมาลองเล่นกันแป๊บเดียวแล้วก็อัดเลยนะ ไม่น่าจะลองเล่นนะมันให้ฝึกตั้ง3 ตาโคตรนานเลยนะมันได้ค่าหัวผม95ตามที่คุณพิซซ่าทีวีบอกพิซซ่าเนี่ยแต่ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้อะไรนะลิงก์คลิปไว้ให้แล้วกันนะหรืออาจจะไม่ทิ้งก็ได้ขี้เกียจโอเคมาแล้วบัตติ้งเบย์มาถึงก็เจอเลยมาถึงก็เจอเลยเอาที่สายเนียนเนี่ยนะโดนด้วยพี่สายเนียนเลยน้องล็อกเป้าให้หน่อยโอเคยิงธรรมดาก็น่าจะโดนแล้วเอาสายไกลอยู่แล้วสายไกลอยู่แล้วสายไกลไม่น่าจะมีคนยิงเรานะลืมบอกไปนะฮะอันนี้ตายแล้วตายเลยเฮ้ยมันเนียนอยู่เห็นไหมนะเนียนหนาศาสตร์เนียนหนาศาสตร์โอซาสนั่นแหละกำลังเด็ดเปลี่ยนบ้างนี่ผมเล่นระดับประเทศระดับโลกนะผมเป็นแชมป์โลกเฮ้ยมันน่าจะมีระบบแอสซิสต์ด้วยนะเมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนนี่มาแล้วเดี๋ยวเอ้ยกูโดนตมๆเลยได้เต็มโดนตมพ่องผมหลบแล้วนะฮะไม่สู้เราจะไปช่วยเพื่อนเพื่อนจ้าฉันมาแล้วจ้าอย่าพึ่งตายนะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนพระเอกมาแล้วนี่ล็อกไว้สิล็อกไว้ล็อกไว้สิชิบหายละเอ้ยล็อกตัวนี้นี่ไงกูตายแน่เลยเหลือคนสุดท้ายด้วยเหลือคนสุดท้ายด้วยเหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายไงสุดท้ายแล้วไงคนมันเก่งคนมันเก่งจัดไป1 ทีไม่ได้เอ้ยโหแพ้ทีแม่งลดเลยอ่ะเหลือสักทีบัตชิ่งเบย์ตัวนี้แม่งใช้เวลานี้โหลดนานมากเคมมีเควสด้วยตรงนี้ก่อนปะอัพไปได้แล้วสปีดเตอร์ทำเร็วโฟสเซอร์คืออะไรวะเอาไปต้นได้ไหมอัปเกรดให้อันนี้หน่อยรูปอัพนี่บวก9 ดาเมจเราจะไม่เกียนนะครับอุ้ยในคำเรามันเพิ่มเลยเยอะๆเอ้าเยอะๆรู้สึกว่าเมื่อกี้เป็นคำหยาบแล้วก็ไม่ได้
ต่อกันเลยอุ้ยครับสาย91ข้าวหัวเมื่อกี้ลดไป4ตอนแรกก็จะมามีคนเก่งๆนี่เลยเราจะฆ่าวันนี้มันจะปิงไหมเนี่ยบาเซลเนี่ยเขาน่าจะเอาประเทศที่มันใกล้กันนี่แล้วนะมาต่อกันโอเคลงสวยสวยมากโดนไป1 ดอกไอ้น้องพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยน้องโอ้โหพี่ช่วยเต็มที่อ้าวแย่งกูตรงนั้นแย่งเหรอช่วงนี้แย่งไม่ได้แดกด้วยยิงดิครอบครัวตึงหนืดโอ้เล็งตัวนี้เล็งมันหนีได้อย่างเดียวสู้ไม่ได้เฮ้ยจะสุดแมปแล้วเนี่ยหนีจนจะสุดแมปแล้วฮะยังไม่เลิกตามล่ากูอีกช่วยด้วยโอ้ตายจนได้เอาเลยไม่ถ้าเกิดกดแบ็คนี่มันไม่ต้องโหลดหน้านี้แน่เลยเมื่อกี้กดผิดกดหยุดวิดีโอใช่เมื่อจะมาเนี่ยได้เงินอีกแล้วครับตันโอเคเดี๋ยวก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ